นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปขี่รถเล่นกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเอาเลดเดอร์ไปห้วยโทงกับเวฟ125ไปเลี้ยวบางลมน้องเจนะครับเพิ่งปั้นมาใหม่ๆเลยเนี่ยแบบเพิ่งปั้นเลยรถน้องครับทำสีโครงก็ใส่น็อตเลดเนาะทำสีหลายจุดเลยนะครับต้องบอกว่ารถปั้นใหม่เลยแหละรถน้องเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้มั้งเพราะว่าข้างหน้าพี่ว่าคนน่าจะเต็มแล้วอ่ะโอ้โหดีนะมาทันแดดยังลงไม่หมดนะโอเคครับเดินทางกลับแล้วครับ1 ทุ่มแล้วเนี่ยโอ้โหดึกเร็วมากฟ้าแลบมาแล้วเฮียน้องเลยจะกลับได้เมื่อประเด็นเนี่ยผมนั้นไม่ซีเรียสเท่าไหร่หรอก